สวัสดีครับผมชื่อนายวิรวัฒน์ไพฑูรย์ครับรหัสนักศึกษา61413902214ครับจะมาอัดคลิปการตัดสินบัลเล่ต์ครับขั้นตอนที่หนึ่งเป่านกหวีดขั้นตอนที่สองชี้แดนที่ได้แต้มขั้นตอนที่สามแสดงสัญลักษณ์8 วิขั้นตอนที่หนึ่งเป่านกหวีดขั้นตอนที่สองชี้แดนที่ได้แต้มขั้นตอนที่สามแสดงสัญลักษณ์8 วิ